เจ้าเค้กปีศาจนี่แหละที่เหมาะกับเทศกาลฮาโลวีนแบบสุดๆไปเลยเค้กนี้ถูกทำขึ้นจากเค้กวานิลาและช็อกโกแลต3ชั้นตรงกลางถูกโรยด้วยไอซิ่งครีมเนยพร้อมตกแต่งด้วยเจ้าปีศาจขนฟูและครีมเนยสีเขียวและสีเหลืองเจ้าเค้กปีศาจนี้จะกลายมาเป็นจุดศูนย์กลางความสนใจในปาร์ตี้ฮาโลวีนหรือปาร์ตี้สยองขวัญต่างๆถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยเค้กนั้นถือว่าเป็นขนมยอดฮิตสำหรับการเฉลิมฉลองและจะมีอะไรดีไปกว่าการฉลองวันเกิดหรือวันครบรอบด้วยเค้กตัวเลขอีกล่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปหาทางอบเค้กแบบพิเศษเพื่อการทำเจ้าเค้กตัวเลขนี้แค่คุณต้องมีเค้กฟองน้ำรสวานิลาครีมเนยสีผสมอาหารและฟองดองมาลองดูวิธีการทำเลข1 2และ3อย่างง่ายๆและเปลี่ยนวันพิเศษของคุณให้พิเศษยิ่งขึ้นไปอีกเริ่มกันเลย
กำลังมองหาไอเดียการทำคัพเค้กเรียงรูปใหม่ๆอยู่หรือเปล่านี่คือ3ไอเดียการทำคัพเค้กเรียงรูปที่เราจะนำเสนอในวันนี้มาทำคัพเค้กรูปแพนด้าสุนัขและยูนิคอร์นไปพร้อมๆกันกับวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆอย่างคัพเค้กจำนวนมากครีมเนยและสีผสมอาหารสำหรับไอซิ่งหลากสีมันจะกลายมาเป็นจุดศูนย์กลางในงานวันเกิดงานเบบี้ชาวเวอร์และปาร์ตี้ต่างๆของคุณมาเริ่มกันเลยหากคุณกำลังมองหาเค้กอร่อยๆสำหรับงานปาร์ตี้ที่บ้านแล้วก็คัพเค้กก้อนนี้แหละคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณมันช่างเป็นเค้กที่เหมาะกับงานเลี้ยงทุกรูปแบบแถมวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยสักนิดฟินปากจะมาสอนวิธีการทำคัพเค้กในรูปทรงของ Baby Dinosaur Baby Shark และ Baby Star ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย